พี่มิวคะหน้ากากก็มีชอบมากเลยไม่ค่อยยืนอยู่เฉยๆเขาออกมาก็ได้นะจะได้ไม่ต้องแบบเร่งขึ้นรถอะไรเงี้ย2,000 ช็อตฮัลโหลว่าแกเห็นไหมว่าลูกผู้ชายอยู่ว่าลูกข้างไปชาแล้วก็แก้มหน้า